สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What People Say นะครับวันนี้ผมมีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับวันนี้ What People Say จะพาคุณไปรู้จักกับ 10 อันดับประเทศที่เก่าแก่ที่สุดในโลกผมจะลิสต์ตั้งแต่ยุคที่มีหลักฐานบันทึกมีอาณาจักรและราชวงศ์งั้นเราไปดูกันเลยนะครับผมขอเริ่มไล่กันที่อันดับ 10 ในชาร์ตนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับอันดับที่ 10 ประเทศศรีลังกาอายุ 2,400 ปี แม้ในยุคปัจจุบันประเทศศรีลังกาจะเป็นเกาะเล็กๆในมหาสมุทรอินเดียและอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอินเดียแต่ศรีลังกาก็มีอารยธรรมที่เก่าแก่มากกว่าประเทศอื่นๆอีก 185 ประเทศที่เหลือในโลกนี้เหมือนกันศรีลังกาเริ่มต้นจากอาณาจักรอนุราธปุระที่ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ 377 ปีก่อนคริสต์ศักราชซึ่งปัจจุบันก็เท่ากับมีศรีลังกามาแล้วกว่า 2,400 ปีเลยนะครับศรีลังกาเป็นประเทศพุทธศาสนาเพราะเป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมสิงหนที่สืบต่อมาจนถึงปัจจุบันส่วนวัฒนธรรมสิงหนคืออะไรวัฒนธรรมนี้เป็นวัฒนธรรมของชาวสิงหนซึ่งชาวสิงหนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หลักของประเทศศรีลังกามีอะไรสำคัญหลายๆอย่างที่เชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทและประวัติศาสตร์อันยาวนานของเกาะศรีลังกาแล้วนิกายเถรวาทคืออะไรก็คือนิกายที่ยึดถือหลักคำสอนตามธรรมวินัยของพระพุทธเจ้านั่นเองประเทศไทยเองก็เป็นประเทศที่นับถือนิกายเถรวาทเช่นเดียวกันครับเรามาต่อที่อันดับที่ 9 กันครับคือประเทศอาร์เมเนียอายุ 2,600 ปีอาร์เมเนียเป็นดินแดนแห่งเทือกเขาคอเคซัสที่อยู่ติดกับประเทศจอร์เจียหลายคนอาจคิดว่ามาได้ไงเนี่ยแต่จริงๆแล้วดินแดนของอาร์เมเนียมีอาณาจักรเก่าแก่อย่างยูราทูและโอรอนทิดที่มีอายุนับจากปัจจุบันกลับไปกว่า 2,600 ปีเลยทีเดียวและที่สำคัญนี่คือประเทศแรกของโลกที่นับถือคริสต์ศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติอย่างเป็นทางการอันดับที่ 8 ประเทศญี่ปุ่นอายุ 2,700 ปีประเทศที่คนไทยรู้จักกันดีเป็นพิเศษเป็นประเทศยอดฮิตที่คนไทยหลายๆคนคงได้ไปสัมผัสศิลปะวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของประเทศนี้มาบ้างกันแล้วตำนานของประเทศนี้ต้องย้อนไปถึงจักรพรรดิองค์แรกคือจักรพรรดิจิมมุซึ่งเป็นจักรพรรดิที่ก่อตั้งราชวงศ์ยามาโตะซึ่งเป็นราชวงศ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกตามตำนานว่ากันว่าจักรพรรดิจิมมุสืบเชื้อสายมาจากเทพีแห่งดวงอาทิตย์อามาเทราซึเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อ660 ปีก่อนคริสต์ศักราชหรืออายุของดินแดนนี้เกือบจะ 2,700 ปีถ้านับจากปัจจุบันและญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ชาติในโลกนี้ที่ยังคงมีราชวงศ์เดียวกันยาวนานต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้ครับอันดับต่อมาอันดับที่ 7 ประเทศเอธิโอเปียอายุ 3,000 ปีเอธิโอเปียตั้งอยู่ในทวีปแอฟริกาเขาว่ากันว่าทวีปแอฟริกานี้เป็นที่มาของมนุษย์เรามีหลักฐานทางบรรพชีววิทยาและพันธุกรรมที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบชี้ให้เห็นว่าทวีปแอฟริกาเป็นแหล่งกำเนิดของมนุษยชาติเราเมื่อหลายหมื่นปีก่อนและคิดค้นการเดินทางกระจายไปตั้งถิ่นฐานทั่วโลกบางส่วนได้กลับมาอยู่ที่ทวีปแอฟริกานี้และก็ตั้งดินแดนเอธิโอเปียขึ้นมาที่นี่มีอารยธรรมอย่างอาณาจักรดึมต์ที่ก่อตั้งตอนราวๆ980 ปีก่อนคริสต์ศักราชก็เท่ากับว่าดินแดนนี้เกิดขึ้นมาแล้วประมาณกว่า 3,000 ปีนับจากปัจจุบันโดยมีราชินีเซบาแห่งเอธิโอเปียได้ก่อตั้งราชวงศ์โซโลมอนเป็นราชวงศ์แรกและมีสิ่งที่สำคัญคล้ายไทยเราคือเอธิโอเปียไม่เคยตกเป็นอาณานิคมยุโรปในยุคการแย่งชิงแอฟริกาอันดับที่ 6 ประเทศกรีซอายุ 4,000 ปีประเทศที่เราจะได้เห็นเรื่องราวต่างๆจากหนังมากมายที่สร้างตามตำนานอารยธรรมกรีกโบราณอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าซูสโซเครติสหรือโอลิมปิกทำให้ประเทศนี้ก็คงต้องอยู่ในท็อป 10 นี้อย่างแน่นอนกรีซมีอารยธรรมโบราณอย่างไมซินีและมิโนอันที่ย้อนกลับไปถึง 2,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชหรือเทียบได้เท่ากับกว่า 4,000 ปีนับจากปัจจุบันแต่บางข้อมูลก็อาจจะเริ่มตั้งรกรากซึ่งเก่าแก่ได้ถึง 9,000 ปีเลยทีเดียวแต่ในคลิปนี้ผมจะนับเพียงแค่ช่วงเวลาที่มีข้อมูลบันทึกจากยุคต่างๆได้จริงจากอารยธรรมกรีกโบราณที่มีรูปแบบและเอกลักษณ์ที่ส่งผลต่อโลกเท่านั้นส่วนสิ่งที่มีผลต่อโลกคือพวกปรัชญาศิลปะและพวกกีฬาการละเล่นต่างๆครับอันดับที่ 5 ประเทศอิหร่านอายุ 5,000 ปี
เรามักจะได้ยินคำพูดจากในหนังย้อนยุคพูดถึงชาวเปอร์เซียบ่อยๆ ชาวเปอร์เซียถูกใช้เรียกพวกคนที่อยู่ในดินแดนอิหร่านในอดีตแล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็นชื่ออิหร่านในยุคต่อๆมาแต่รู้ไหมครับว่าก่อนจะเป็นเปอร์เซียอิหร่านเคยเป็นบ้านของอารยธรรมอิลัมตั้งแต่ราว 3,000 ปีก่อนคริสตศักราชซึ่งก็เท่ากับนับจากปัจจุบันย้อนกลับไปเก่าแก่ถึง 5,000 ปีเลยทีเดียวที่นี่คือต้นกำเนิดของราชอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มีจักรวรรดิขนาดใหญ่แห่งแรกของโลกที่ทุกคนคงเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างก็คือจักรวรรดิอาธาเมนิดซึ่งก่อตั้งโดยไซรัสมหาราชเป็นจักรวรรดิที่ใหญ่โตอลังการสุดๆครอบคลุมพื้นที่กว่า 7.5 ล้านตารางกิโลเมตรคือตั้งแต่เอเชียกลางตะวันออกกลางไปจนถึงบางส่วนของยุโรปและแอฟริกาเหนือที่นี่มีระบบถนนราชการเหรียญใช้กันและศิลปะที่สืบทอดมาหลายพันปีคาดว่าความยิ่งใหญ่ดูได้จากการมีประชากรรวมกันแล้วถึง 44% ของประชากรโลกในสมัยนั้นอันดับที่ 4 ประเทศจีนอายุ 5,100 ปีประเทศที่ทุกคนคงรู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศทั่วโลกที่มีประวัติศาสตร์ต่อเนื่องยาวนานเพียงแค่ว่าเราจะนับจากจุดไหนในคลิปนี้ซึ่งถ้าตามร่องรอยอารยธรรมแรกเริ่มพวกโครงกระดูกมนุษย์ปักกิ่งอาจจะต้องพูดกันถึง 300,000 ปีกันเลยทีเดียวเอาเป็นว่าเราเริ่มแค่จากที่มีบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรสำหรับคลิปนี้นะครับโดยเราจะเริ่มจากการมีราชวงศ์แรกสุดของจีนในตำนานโบราณคือราชวงศ์เซี่ยราวปี 3,070 ปีก่อนคริสต์ศักราชหรือนับจากปัจจุบันย้อนไปถึง 5,100 ปีเลยทีเดียวมีการขุดพบเครื่องปั้นดินเผาในยุคนั้นและไม่ว่าจะเป็นอักษรจีนปรัชญาขงจื้อหรือกระดาษสิ่งเหล่านี้ยังมีอิทธิพลต่อโลกจนถึงทุกวันนี้เลยทำให้มีคำกล่าวที่ว่าอารยธรรมจีนมีมาอย่างยาวนาน 5,000 ปีจึงเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางครับมาต่อกันที่อันดับที่ 3 ครับประเทศอิรักอายุ 5,500 ปีประเทศในโซนที่มีดินแดนโบราณอยู่รอบๆมากมายทำให้อิรักเองก็จัดเป็นอู่อารยธรรมโบราณด้วยเหมือนกันยุคที่ทุกคนคงคุ้นหูกันมาบ้างคือเมโสโปเตเมียที่ปัจจุบันอยู่ในประเทศอิรักนี่เองอิรักเป็นจุดกำเนิดอารยธรรมโบราณสำคัญของโลกหลายแห่งเช่นซูเมเรียนแอคคาเดียนบาบิโลนแอสซีเรียนและชาวเดียนอารยธรรมเหล่านี้ก่อให้เกิดการมีอักษรมีการใช้ล้อและการเกษตรต่างๆซึ่งคิดค้นมาแล้วเมื่อกว่า 5,500 ปีทำให้มีคำเปรียบเทียบว่าถ้าโลกคือหนังสือที่นี่คือหน้าแรกของมนุษยชาติและต่อมาจึงกลายมาเป็นอิรักโดยการสถาปนาเป็นอาณาจักรอิรักอันดับที่ 2 ประเทศอินเดียอายุ 5,600 ปีประเทศที่ในอดีตอยู่ในโซนอารยธรรมโบราณร่วมกับเมโสโปเตเมียอียิปต์และจีนเหมือนกันครับประเทศอินเดียมีรากวัฒนธรรมที่ลึกมากอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุเช่นฮาราปาและโมเฮนโจดาโรเกิดขึ้นตั้งแต่ 2,600 ปีก่อนคริสต์ศักราชหรืออาจเก่ากว่านั้นจนถึง 3,600 ปีเท่ากับนับจากปัจจุบันเก่าแก่ราวๆ 5,600 ปีแต่ก็พอมีบันทึกไม่เป็นที่แน่ชัดว่าดินแดนอินเดียนี้อาจจะมีมายาวนานกว่านี้มากเพราะก่อนหน้านี้ผมได้พูดในอันดับที่ 7 ว่ามนุษยชาติเริ่มออกเดินทางจากแอฟริกาเมื่อหลายหมื่นปีก่อนแล้วบางส่วนได้มาตั้งรกรากถาวรที่ดินแดนอินเดียแต่คลิปนี้ผมขอเริ่มนับตั้งแต่อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุเพราะเจริญรุ่งเรืองสุดในอินเดียและมีหลักฐานแน่ชัดนะครับในเรื่องของจากศาสนาระบบสังคมภาษาและปรัชญาอินเดียซึ่งส่งอิทธิพลมาไกลถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงไทยเราด้วยครับและอันดับหนึ่งของชาร์ตวันนี้ไม่มีประเทศดินแดนใครอื่นนอกจากประเทศอียิปต์อายุกว่า 6,000 ปีแหล่งรวมพีระมิดฟาโรห์และแม่น้ำไนล์ซึ่งเหมือนกับดินแดนประเทศอื่นๆถ้าไม่นับจากหลักฐานที่แน่ชัดคงจะมีอายุนานมากแต่เราจะนับแค่จากยุคแถบลุ่มแม่น้ำไนล์นี้ซึ่งเป็นยุคก่อนราชวงศ์แรกนิดหน่อยเพราะมีการคิดค้นนวัตกรรมพื้นฐานต่างๆในช่วงนั้นเช่นระบบชลประทานการทำเครื่องปั้นดินเผาและการเริ่มพัฒนาตัวอักษรซึ่งการพัฒนาเหล่านี้เริ่มเมื่อ 5,100 ถึง 6,000 ปีก่อนและต่อมามีราชวงศ์แรกของอียิปต์เริ่มตั้งแต่ 5,000 ปีที่แล้วเริ่มมีทั้งอักษรไฮโรกลิฟระบบบริหารและสถาปัตยกรรมที่เหนือการเวลาซึ่งทำให้เข้าสู่ในยุคแห่งพีระมิดในเวลาต่อมาซึ่งแค่พีระมิดพวกนี้ก็มีอายุกว่า 4,500 ปีนี่คืออารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังทิ้งร่องรอยทางวิทยาศาสตร์ไว้อย่างชัดเจนแล้วประเทศไทยเราล่ะอยู่อันดับไหนกัน
หลายคนคงจะอยากรู้ว่าแล้วประเทศไทยอยู่ตรงไหนในอันดับเหล่านี้อยู่ที่อันดับ 35 ใน 195 ประเทศทั่วโลกประเทศไทยมีอายุราวๆ 787 ปีถ้านับเฉพาะแค่จากอารยธรรมที่เรียกว่าชาติไทยเท่านั้นนะครับคือเริ่มจากยุคอาณาจักรสุโขทัยเป็นจุดเริ่มต้นของรัฐไทยและสืบต่อมาจนเป็นรัฐชาติไทยในปัจจุบันคือผมนับเริ่มจากการมีราชวงศ์และภาษาไทยทำให้ไทยอยู่ที่อันดับ 35 แบบข้อมูลของชาวโลกนะครับแต่ถ้าเอาลงลึกไปกว่านั้นถ้าเราจะนับจากอารยธรรมโบราณสมัยก่อนที่เราจะเรียกเป็นชนชาติไทยหรือรัฐไทยบรรพบุรุษของประเทศไทยเราอยู่บนแผ่นดินนี้ก็คงต้องนับจากปีปัจจุบันย้อนกลับไปได้ถึงราวๆ 3,000 ปีเลยทีเดียวเรามีอารยธรรมมายาวนานแล้วเหมือนกันโดยเริ่มต้นอารยธรรมโบราณของไทยเราก็ที่บ้านเชียงทุกคนคงเคยได้ยินคำนี้กันมาบ้างซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ได้นับว่าเป็นรัฐแต่ยุคนั้นก็เป็นอารยธรรมวัฒนธรรมโบราณดั้งเดิมเหมือนกันซึ่งถ้านับตามวัฒนธรรมโบราณนี้เข้าไปด้วยแล้วประเทศไทยเราจะกระโดดจากอันดับ 35 มาที่อันดับ 7 กันเลยครับเทียบเคียงได้กับยุคโบราณของเอธิโอเปียด้วยอายุดินแดนขนาดนี้ประเทศไทยเราเองไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันนะครับผ่านไปแล้ว10อันดับบวก1กับประเทศที่เก่าแก่ที่สุดในโลกจะเห็นได้ว่าประเทศไม่ได้เริ่มต้นจากแค่เส้นเขตแดนแต่มาจากวัฒนธรรมภาษาศาสนาและตัวตนของผู้คนที่สืบต่อกันมาไม่รู้จบหากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง What People Say เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวสิ่งที่น่าสนใจต่างๆที่ผู้คนทั่วโลกพูดถึงกันไม่ว่าจะพาไปย้อนเวลาพูดคุยกับปัจจุบันหรือพาไปอนาคตก็ไม่แน่นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ